ขอบคุณพี่ไหมคะธรรมดาทำไปแล้วครับคุณเอาอะไรก็เอาหนูไปเข้าต่อเห็นว่ากะทิพี่ไหมคะทานได้นะคะบ้านเนี่ยจ้าพี่ไหมคะก้อนนะครับ2 ชิ้นมี2ครับที่ไข่ใส่ไส้กรอกดูนะBestie.
สวัสดีค่ะ
โอเคถึงงานแล้ว
เ